สาธิตการติดตั้งดิจิตอลดอร์ล็อกรุ่น Jupiter 131327 นำเทมเพลนสยัดเจาะมาท่าประตูและทำเครื่องหมายเจาะประตูตามระยะที่ทำเครื่องหมายไว้ติดตั้งมอร์ติสยึดด้วยสกรู2 จุดติดตั้งไส้กุญแจและยึดด้วยสกรูติดตั้งแผ่นยางรองเข้ากับชุดล็อกด้านหน้าติดตั้งแกนรับสกรู2 จุดติดตั้งแกนเหลี่ยมโดยให้ตำแหน่งของเดือยตรงกับรูร้อยสายไฟชุดล็อกด้านหน้าผ่านรูและประกบเข้ากับประตูเชื่อมต่อสายไฟชุดล็อกด้านหน้ากับด้านหลังเข้าด้วยกันถอดฝาครอบฐานออกนำสกรูยึดชุดล็อกด้านหน้ากับด้านหลังด้วยสกรู2 จุดใส่ฐานอันคลายขนาด 3A4 ก้อนปิดฝาครอบฐานทดสอบระบบล็อกวิธีสร้างรหัสแอดมินหลังจากติดตั้งให้กดดอกจันสี่เหลี่ยมจากนั้นตั้งรหัสแอดมินที่ต้องการและกดสี่เหลี่ยมใส่ซ้ำอีกครั้งกดสี่เหลี่ยมการเชื่อมต่อดิจิตอลดอร์ล็อกกับแอปพลิเคชัน Jatan Home เข้าแอปพลิเคชัน Jatan Home กดบวกมุมขวาบนเลือก Add Device เลือกหมวดกล้องและล็อกเลือกตัวล็อกประตู Wi-Fi เลือกสัญญาณ Wi-Fi และใส่รหัสผ่านกดถัดไปแอปจะค้นหาอุปกรณ์และเชื่อมต่ออุปกรณ์การเพิ่มรหัสผ่าน User กดดอกจันสี่เหลี่ยมตามด้วยรหัสผ่านแอดมินกด1เพื่อเพิ่ม User ใส่รหัสผ่านที่ต้องการกดสี่เหลี่ยมกดซ้ำอีกครั้งกดสี่เหลี่ยมการเพิ่มบัตรผ่านกดดอกจันสี่เหลี่ยมตามด้วยรหัสผ่านแอดมินกด1เพื่อเพิ่ม User นำบัตรมาแตะการเพิ่มลายนิ้วมือกดดอกจันสี่เหลี่ยมตามด้วยรหัสผ่านแอดมินกด1เพื่อเพิ่ม User แต่นิ้วที่ต้องการลงบนเซ็นเซอร์โดยแตะและยก4 ครั้งการลบ User กดดอกจันสี่เหลี่ยมตามด้วยรหัสผ่านแอดมินกด2เพื่อลบ User ใส่เลขลำดับสมาชิกและกดสี่เหลี่ยมกดสี่เหลี่ยมอีกครั้งเพื่อยืนยัน Reset Lock ถอดฝาครอบฐานออกกดปุ่ม Reset ด้านหลังใส่รหัสแอดมินกดสี่เหลี่ยมการใช้งานแอปพลิเคชันกดสี่เหลี่ยมกระดิ่งเพื่อขอสิทธิ์เข้าประตูสไลด์เพื่ออนุญาตการแจ้งเตือนคนกดกระดิ่ง Unlocking Record ประวัติการปลดล็อกประตู Member Management จัดการสมาชิกในบ้าน Temporary Password ตั้งค่ารหัสผ่านชั่วคราว